สวัสดีตอนเช้าๆครับผมตอนนี้ก็ได้เวลามายามนางเข้าคือเก่าแล้วเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้มาแก้มือครับแก้มือเมื่อวานนี้เข้าถือกักยามดางไปเนาะแต่เลยบ่ค่อยหมานปานใดครับมื้อนี้มาแก้มือแต่ว่าก็ใส่ไว้หม้องเก่าแล้วครับซุ่มหนึงใส่ไว้ทั้งฝุ่นเนาะมื้อวานเท่าถือกักยามทั้งฝุ่นนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ใส่หลอดโจรนี่คือเก่าแล้วครับเบิ่งดูมันจะยามมาเข้าซุมือบ่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็บ่มั่นใจปานใดว่าจะถึกบ่เนาะว่ามื้อวานนี่ฝนตกลงมาครับอากาศก็เย็นๆเนาะอากาศเปลี่ยนบ่รู้ว่าสิมานบ่คุณครับทางในเขาหมอกลงแล้วทางในเขาก็หมอกลงเนาะแล้วถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งก่อนครับก่อนเฮาสิไปยามดางกันเนาะกับบางจุดบางที่หมอกมันก็ลงเนาะครับทางในเขามันก็หมอกลงครับวิวดีบรรยากาศดีครับมื้อนี้แต่บ่รู้ว่าป่าสิติดให้บ่เนาะตอนนี้ผมก็อยู่กลางน้ำแล้วครับนะครับตูนเฮาก็ใส่หญ้าไปทั้งคุณแล้วเนาะใส่หญ้าพูดครับปอมอาจจะบ่ค่อยเห็นเนาะภาพอาจจะบ่ค่อยชัดครับนี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะอากาศเย็นๆครับจากไหนเฮาก็ไปรุ่นน้ำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะแก้มือครับแก้มือเริ่มกันเลยครับหมานบ่หมานเนาะมื้อนี้ท่านได้กู้ครับมื้อนี้คืนเฮาค่อยกู้กันครับมื้อนี้เอาไว้ก่อนด่างเขาก็แดงครับเป็นนักครับวงนี้เป็นนักโอ้เอาเลยครับตัวแรกมาแล้วนวลจันทร์ครับตัวแรกโอ้ท่านได้ตายครับแต่ว่าเมื่อแห้งแล้วล่ะนวลจันทร์มาแล้วครับก็ตัวใหญ่เติบ2 โลกว่า2 โล 3 โลนะครับอันที่3 โลตัวนี้อาจจะ3 โลแล้วมั้งมันจันทร์ครับโอ้เป็นปลาด่างอยู่เลยครับพ่อติดแน่นแบบนี้บ่มีหลุดครับติดแบบนี้ล้นจันครับตัวแรกได้ใส่ถุงมือแล้วจับวัฒนัดเป็นไรครับล้วนจันครับอันนี้ตัวแรกเนาะใส่ง่ามอยู่ครับประมาณ3 โลครับตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ3 โลมาถึง3 โลเกือบแล้วครับนี่นัก3 โลยืนเอาครับหมานแล้วได้ปัดสองครับพวกนี้นี่มีปลาตองครับโอ้บดินปลาโมเมนปลาตักยากปลาตองครับปลาตองแต่ว่าบดินครับปลาตองก็ได้ตัวไว้ใหญ่เป็นไรครับประมาณโลนึงนี่แหละใส่โลครับเห็นไหมตองครับใส่1 โล
ครับพี่น้องไม่มายามอีกไม้นึงเนาะไม้นี่แหละครับที่ข้าเจ้ารักยามของเขาว่านนี่แถวนี้แหละครับมือนี้ยังบ่เค็ดครับมือนี้ยังมาใส่อีกคือเก่าละเบิ่งดูสยามอีกบ่ได้ก็เป็นรุ่นน้ำกันครับสิมันต้องมันแต่ว่าด่างเขาคือปลอมคือบ่ตรงครับมันเป็นเอียงๆมันของหรือมันหยังยากๆนี่ครับเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับเห็นแต่ห้อยรถพี่น้องเอ้ยห้อยรถครับมันก็ติดบดีเนาะขั้นยางทักครับแต่ว่ารถมาติดปอมติดกับมาติดตรงปอมพอดีครับมาถือแต่มองจังสี่อีกแล้วครับพี่น้องเห็นแต่ห้อยอยู่ตรงปอมเนาะถ้าปอมเป็นปอมมันกับมาติดไถเฮาติดกับมาติดพันปอมโอ้ยดังมาแดงใช่ติดพันปอมครับติดพันปอมแล้วก็รุดต้องพื้นอยู่ก็ได้จักตัวเลยเห็นแต่ห้อยครับเห็นไหมครับแบนรัดแล้วตัวแรกเข้ามาสำหรับรวงนี้ครับตัวปลาใหญ่เป็นไดไปปลาหน่อยครับบี้ศกโอ้ยบมแฮนวันจันทร์วันจันทร์ครับยันที่ช้ามาเข้าครับน้องเอาแล้วครับทั้งนาครับทั้งนาเห็นน้ำบุยๆแล้วผมว่าเป็นปลานั่นแหละเห็นตาหางครับตาหางเห็นตาหางกล้องพัดบ่หันไปทั้งนั้นครับบ่รู้ว่าจะเห็นบ่นะครับทั้งนานี่ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าแรงดีได้ก็ได้โอ้ติดแต่ยุความครับติดแต่ยุใกล้ๆความเนาะนี่แต่สีมาพันความครับปลามันน้อยสูงหรือมะผมว่านี่ใส่ป่าสิร้อยสูงหรือยังไงติดแต่ยุความครับห้อยรุดกับห้อยรุดดูความไหนแล้วครับวันจันทร์เนาะแต้มที่4ครับแต้มที่4ของเราวันจันทร์สุดมากห้อยรุดอีกแล้วเอาละครับปลาแล้วมั้งเนี่ยผมว่าต้องจะเย็นตัวนะครับต
ปลาอีหยังปลากดบ่โอ้ปลากดครับปลากด1 ตัวโอ้ได้สารพัดปลาครับมื้อนี้โอ้กดใหญ่กดครับปลากดนะตัวใหญ่เติบครับไม้สุดท้ายของเขาครับบัดนี้ลุ้นกันครับไม้นี่ที่มีให้บ่ผมว่ามันปลาอยู่ข้างล่างเด้ครับนี่แต่ว่าบ่รู้ปลายังมันปลาอยู่ข้างล่างนี่ครับเป็นนักข้างมือแม่นบ่โอ้อยู่คิดหน่อยแท้ดินได้ดินดียีซกครับตัวนี้ยีซกตัวแรกของมื้อนี้เลยเนาะตัวงามๆครับยีซกครับปลาตองใหญ่ขึ้นครับเห็นไหมคุณนะปลาตองขึ้นดีครับมื้อนี้บอลอยู่อ้อมเลี้ยเขาอยู่พุ่นตัวนึงอยู่ทั้งพุ่นครับอีกตัวนึงอยู่ทั้งปลาตองกับบอลอ้อมเลี้ยเขาอยู่ข้าเจ้าใส่เบ็ดก็ได้หลายอยู่ครับมื้อนี้เห็นตักดูอยู่แต่เขาพุ่นครับพุ่นอีกตัวนึงพุ่นตัวนึงพุ่นตัวนึงครับพุ่นนะขึ้นใกล้ๆเลยครับนี่ปลาตองปูนครับตัวนึงพุ่นตัวนึงอยู่หัวเลี้ยเขาเลยปลาตองขึ้นลายครับมื้อนี้ใช้กับบ่ตีด่างเขาดอกเนาะถ้าบ่ใส่เบ็ดกับบ่ได้ครับโดนฟุกสิได้เที่ยนึงครับสำหรับปลาตองมื้อนี้กับฟุกอยู่ดอกมื้อนี้ ครับผมจังได๋เฮาก็มาสรุปผลงานกันเนาะนี่ครับผลงานของเฮาปลาตองตัวนึงครับถือว่าฟุกชุดมื้อนี้ได้ปลาตองกับตัวใส่โลกกลัวๆล่ะครับครับนี่ครับปลานวลจันทร์3 ตัวกับปลายีสกตัวนึงเนาะนั่นครับปลายีสกก็ปลากดตัวนึงครับปลากดใหญ่พุ่นใส่สิไข่เต็มท้องหมดละเบิ่งส่งพุ่นท้องเป็นท้องใหญ่ๆเปียๆครับเดี๋ยวสิมีไข่อยู่นั่นแหละสำหรับปลานวลจันทร์ตัวนี้ก็น่าสิใหญ่สุดแล้วครับตัวนี้ประมาณเกือบ3 โลผมว่าอาจจะเกือบ3 โลครับตัวนี้นี่ก็คือผลงานของเขาเนาะสำหรับมื้อนี้ครับแย่มือที่มือว่านเขาถึกลักยามด่างเนาะมื้อนี้ก็ว่าแค่มือครับก็ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าเสียดายครับโอ้ปลาตองขึ้นใกล้ๆครับขึ้นไลฟ์ครับครับผมนี่ก็คือผลงานของเขาเนาะจังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมคือเขาแล้วครับทุกไลค์ทุกซับทุกคอมเมนต์เนาะทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวยังไงเขากับพ่อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ